มันสุกขึ้นมามันก็ลอยที่ยังไม่ลอยก็คือยังไม่สุกป้าเขาเป็นพันหมดเลยตัวนี้100 เดียวที่ก็จ่าย95เนี่ยเกิดใส่ชามใช่ไหมคะไม่ได้หนูจดเลยค่ะใบจดตู้น่ะหนูหนูจดให้ป้าเลยป้าจำไม่ค่อยได้หรอกค่ะสั่ง3 ชามไม่ได้กินหรอกค่ะแต่ทำให้อร่อยอ่ะได้แต่ทำไม่ค่อยถูกได้มาเยอะมันก็เลยไม่เต็มมันก็เลยไม่ฟูขึ้นมาน้ำฟูไม่ได้เต็มเราไม่เอาแล้วร้อนมากถ้าเป็นปูโคตรขี้เกียจไปเลยนะแต่เราดูว่าแม่งเดินในน้ำเลย ร้อนทีเป็นโคตรขี้เกียจไปนะเพราะทุกคน ร้อนทีไม่พูดหยาบนะคะบ้านป้าร้อนทีอย่างนี้แหละลูกจันทบุรีก็ไงทีแล้วก็ร้อนทีด้วยเอ้ยร้อนทีเปิดฝาไปหน่อยนะคะร้อนฝาเป็นอย่างนี้หรอกเช้าก็จะสวยหรูงามตาพอตกบ่ายขึ้นมาก็เลอะเทอะไปหมดต้องขายเทท่านี้จริงๆถึงจะเห็นภาพเลยแต่มันจะไม่ขนาดป้ากับแกทุกคนกินแก้วไม่แก้วไม่รู้ไม่เอาแป้งแค่หนูไม่ต้องใส่ถั่วนะถ้าถั่วดีไม่เปลืองถั่วกำลังแพงด้วยแต่ว่าเกิดก็ไม่เอาถั่วเพื่อจะว่านี่ชามของนักถ่ายรูปนี่แหละตัวองแห้งก็ยำน้ำก็ยำครับเล็กแห้งแล้วหนูอะไรถูกมา
เห็นไหมไหวไหม จะกินแล้วนะไง ซื้อ76อะมากมายเบิกบานเมื่อแล้วซื้อเบิกบานเป็นพัน พี่จอยกินเส้นเล็กไม่เอาเส้นหมี่ขาวเส้นหมี่ขาว เงินแล้วซื้อหลายพันแต่ซื้อแต่งล่าง มันมี ซื้อแต่งล่างนะ ไม่ซื้อข้างบน หมี่ขาวอะไรนะต้มยำแห้ง ป้าว่ามันหวานไปหน่อยเดี๋ยวหนูไปคลุกหน่อยนะคะคลุกหน่อยนะคะ